สวัสดีครับวันนี้อยากแนะนำ LED โซลาร์シマプロです。ソーラーシマ LED フラットライトนะครับอันนี้เป็น200 วัตต์100 วัตต์50 วัตต์30 วัตต์15 วัตต์5แบบครับอันนี้เป็น50 วัตต์ลองกดความสว่างเป็น5番ルーメン天台 HID 280 วัตต์280 วัตต์จะเป็น50 วัตต์カラーมี2สีวอร์มไวท์และคูลไวท์ IP 65ใช้ได้ขนมด้วยขอบคุณ